น้าเขาก็บอกว่าเดินเข้าไปเลยข้างในนั่นแหละมีคนเดินเข้าไปอยู่เขาว่างั้นโอเคเดินเข้าไปเลยนี่ไอเราก็เดินมาเต็มที่เหมือนมาเดินป่าตอนนี้ตัวถือคันเบ็ดแค่นั้นเองสภาพถามว่าจำทางออกไหมอ๋อก็ตามทางนี่แหละถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงคลิปก็ฝากพี่ๆหน่วยกู้ภัยด้วยนะครับ